คุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นอิสราเอลได้มีการยอมรับคำขอของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐนะครับในการยุติการโจมตีอิหร่านแต่ยืนยันว่าอิสราเอลนั้นจะยังคงเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนต่อไปนะครับเช่นเดียวกับทางด้านฝั่งของกองบัญชาการกลางคาตัมอัลอามิยาของอิหร่านออกแถลงการนะครับว่ากองทัพอิหร่านเองก็ได้ยุติปฏิบัติการทางทหารต่ออิสราเอลแล้วหลังการดำเนินการตอบโต้ความโหดร้ายการก่อความวุ่นวายของอิสราเอลที่มีทางตอนใต้ของเลบานอนและก็เขตดาฮิเยอิสราเอลและประเทศที่ให้การสนับสนุนควรเรียนรู้การตอบโต้ครั้งนี้ได้แล้วนะครับในแถลงการก็อย่างไรก็ดีบอกว่าการระงับการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าอิหร่านนั้นจะยุติการตอบโต้โดยสิ้นเชิงนะครับโดยหากจะมีการโจมตีหรือว่าการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวเลบานอนโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ของประเทศอิหร่านก็จะพร้อมกลับมาดำเนินมาตรการตอบโต้อีกครั้งนอกจากนี้หากสถานการณ์ยังคงทวีความรุนแรงอิหร่านก็จะใช้มาตรการที่หนักหน่วงกว่าเดิมเช่นเดียวกันด้านพลจัตวาอิบราฮิมโฟฟาการีผู้บัญชาการอาวุโสของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามอิหร่านหรือว่า IRGC และโฆษกของกองบัญชาการกลางคาตัมอัลอามิยากล่าวว่าทั้ง IRGC และกองทัพอิหร่านยังคงมีความพร้อมสูงสุดทั้งด้านการป้องกันประเทศและการปฏิบัติการเชิงรุกกองทัพพร้อมดำเนินการอย่างรวดเร็วเมื่อจำเป็นในการโจมตีระลอกล่าสุดต่อเป้าหมายสำคัญในอิสราเอลก็จะประสบความสำเร็จตามแผนที่วางไว้และก็สร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้อิหร่านและกลุ่มพันธมิตรในภูมิภาคยังคงยืนหยัดต่อแรงกดดันและภัยคุกคามทุกรูปแบบนะครับโดยจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับฝ่ายตรงข้ามแต่อย่างใดครับยังอยู่กันที่สหรัฐอเมริกานะคะย้อนกลับไปในสมัยรัฐบาลของโจไบเดนก่อนหน้านั้นเนี่ยเรื่องของบอลลูนสอดแนมทางการจีนเนี่ยนะคะส่งผลกระทบแล้วก็เรียกว่าเป็นการสร้างความหวาดระแวงให้กับกองทัพสหรัฐเป็นอย่างมากและย้อนกลับไปนิดนึงนะคะเหตุการณ์คือเกิดขึ้นกุมภาพันธ์ 2023 หลายท่านจำกันได้ว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขารวมตัวกันใช้ชื่อว่า Northern Illinois Water Cap Balloon เขาบอกว่าจู่ๆเนี่ยบอลลูนมูลค่ากว่า12 ล้านดอลลาร์สหรัฐหายไปจากเรดาร์บนท้องฟ้าแล้วหลังจากนั้นมาก็มีการกล่าวอ้างนะคะว่ามีเครื่องบินขับไล่ของสหรัฐเนี่ยไปโจมตีบอลลูนลำนี้โดยกองทัพสหรัฐกล่าวอ้างว่าเนี่ยมันเป็นบอลลูนสอดแนมของทางการจีนตอนเหตุการณ์ครั้งนั้นกองทัพสหรัฐต้องส่งเครื่องบิน F-16นะขึ้นไปเนี่ยเพราะไปสกัดเพราะเชื่อว่านี่ไม่ใช่เครื่องบินนี่ไม่ใช่บอลลูนของพลเรือนแน่นอนแม้ว่าเหตุการณ์นี้นะคะอาจจะมีการยืนยันจากภาพวิดีโอของห้องนักบินเองก็ตามขณะที่ทิมฟิลิปอดีตรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานแก้ปัญหาสถานการณ์ผิดปกติทุกขอบเขตเปิดเผยกับสื่อนิวยอร์กโพสต์ล่าสุดนี้เองค่ะว่าไอ้ที่เครื่องบิน F-16 เนี่ยไปยิงใส่บอลลูนเหนือทะเลสาบฮารอนหลังจากกล่าวอ้างว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนจริงๆมันไม่ใช่มันเป็นบอลลูนของพลเรือนแล้วนี่คือการสร้างความอับอายให้กับกระทรวงกลาโหมสหรัฐเพราะว่าบอลลูนเนี้ยเป็นของลูกเสือกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เขาถูกปล่อยขึ้นท้องฟ้าในโครงการวิจัยแล้วบอลลูนเนี้ยโคจรรอบโลกมาแล้วถึง8ครั้งแต่ว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐเข้าใจว่าเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนใช้ขีปนาวุธราคา$500 ล้านสหรัฐสกัดเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นทำให้เห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบหน่วยข่าวกรองต่างๆของกระทรวงกลาโหมสหรัฐเนี่ยมันมีปัญหาจริงๆนะครับก็คือมีความละหลวมแหละนะคือขนาดบอลลูนของลูกเสือก็ยังคิดว่าเป็นบอลลูนของศัตรูนะฮะแล้วก็ต้องใช้เนี่ยนะฮะขีปนาวุธเนี่ยมูลค่ากว่า$500,000 สหรัฐนะฮะตีเป็นเงินไทยเดี๋ยวลูกหนึ่งเนี่ย16 ล้านบาทนะฮะโจมตีเข้าไปหรือว่ายิงสกัดเข้าไปเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับไปดูความเคลื่อนไหวในส่วนของยูเครนกับทางด้านรัสเซียกันบ้างนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชมกลุ่มผู้นำพันธมิตรความมั่นคงยุโรปที่เรียกกันว่า EC ก็คือมีเคียร์สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีของอังกฤษฟรีดิชเมิร์ตนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีและก็เอมมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนะครับเขาก็ประชุมกันที่ทำเนียบดาวนิงสตรีทในกรุงลอนดอนนะครับแล้วก็ร่วมออกแถลงการร่วมกับวโลดิเมียร์เซเลนกี้ผู้นำของยูเครนประกาศจุดยืนสนับสนุนการเปิดเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับโดยต้องการให้สหรัฐและก็ยุโรปนั้นมีบทบาทสำคัญในกระบวนการนี้ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เซเลนกี้เนี่ยส่งจดหมายเปิดผนึกถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียเพื่อเสนอให้มีการเจรจาแบบเผชิญหน้ายุติสงครามลากยาวเข้าสู่ปีที่ 5โดยเซเลนกี้ระบุในจดหมายก่อนหน้านี้ว่าประชาชนชาวรัสเซียก็เริ่มเหนื่อยล้ากับผลกระทบของสงครามทั้งการถูกยูเครนโจมตีด้วยโดรนแล้วก็ขีปนาวุธลึกเข้าไปในดินแดนปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงแล้วก็วิกฤตการขาดแคลนน้ำมัน
ผู้นำยูเครนยังเน้นย้ำว่าในขณะที่สหรัฐเนี่ยกำลังมุ่งความสนใจไปที่ความขัดแย้งในอิหร่านมันคงเป็นเรื่องผิดหากยุโรปจะทำเพียงแค่นั่งรอนะครับจนกว่าสงครามในยุโรปนั้นจะได้รับกลับมาให้ความสนใจกันอีกครั้งหนึ่งในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยครับยูเครนได้ร่วมกันกำหนดเงื่อนไขสำคัญ5ข้อกับอังกฤษฝรั่งเศสและก็เยอรมนีเพื่อบรรลุข้อตกลงที่ยุติธรรมและยั่งยืนได้แก่ต้องมีการประกาศหยุดยิงอย่างสมบูรณ์และเป็นรูปธรรมต้องใช้เส้นแบ่งเขตแดนสู้รบในปัจจุบันในสมรภูมิเนี่ยครับเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจายูเครนจะต้องได้รับการรับประกันความมั่นคงที่ผูกพันทางกฎหมายรวมถึงการส่งกองกำลังนานาชาติเข้าไปประจำการทรัพย์สินของรัสเซียในต่างประเทศที่ถูกอายัดไว้จะไม่ได้รับการปลดล็อกจนกว่ารัสเซียนั้นจะชดเชยค่าเสียหายจากสงครามให้กับยูเครนทั้งหมดและรัสเซียต้องเคารพสิทธิของยูเครนในการเลือกมาตรการความมั่นคงและพันธมิตรรวมถึงความพยายามในการเข้าร่วมนาโต้คือถ้าดูจากข้อกำหนดเนี่ยนะที่ทั้ง4ชาตินั้นเนี่ยได้ออกมา5ข้อเนี่ยก็บอกว่าก็น่าจะมีเพียง2ข้อเท่านั้นนะครับที่ทางด้านฝั่งของรัสเซียนั้นเนี่ยจะเห็นด้วยก็คือ1เนี่ยก็คือในการที่จะยุติการหยุดยิงอย่างสมบูรณ์และเป็นรูปธรรมอันนี้คิดว่ารัสเซียเห็นด้วย2เนี่ยใช้เส้นแบ่งเขตแดนการสู้รบในปัจจุบันเนี่ยอันนี้เนี่ยก็น่าจะเรียกว่าประนีประนอมกันได้นะครับแม้ว่ารัสเซียนั้นอยากจะได้ดินแดนบางส่วนที่ยังคงไม่ได้ครอบครองอยู่ก็ตามแต่พอข้อที่3เนี่ยบอกว่ารัสเซียนั้นเนี่ยครับจะต้องยอมรับให้ยูเครนเนี่ยให้มีกองกำลังนานาชาติเข้าไปอยู่ในยูเครนเนี่ยอันนี้รัสเซียไม่ยอมรับอยู่แล้วนะข้อที่4ที่บอกว่านำทรัพย์สินของรัสเซียที่ถูกอายัดไว้เนี่ยจ่ายชดเชยค่าเสียหายให้กับยูเครนอันนี้รัสเซียก็ไม่ยอมรับเพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ยศาลกรุงมอสโกของรัสเซียเนี่ยเพิ่งมีการตัดสินเนี่ยให้ยูโรเคลียร์นะที่อายัดเงินของรัสเซียไว้เนี่ยต้องคืนเงินกับรัสเซียนะพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะในขณะที่ข้อสุดท้ายเนี่ยที่บอกว่ารัสเซียต้องเคารพยูเครนในเรื่องด้านความมั่นคงและก็ในการที่จะให้ยูเครนเข้าร่วมนาโต้อันนี้เนี่ยไม่ได้เด็ดขาดเลยเพราะถูกยืนยันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วด้านเคียร์สตาร์เมอร์ครับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษก็โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับยืนยันว่าอังกฤษนั้นให้ความร่วมมือกับยูเครนอย่างแข็งแกร่งดังเหล็กกล้าและความมั่นคงของยูเครนก็คือความมั่นคงของยุโรปเช่นเดียวกันนะในขณะที่ข้อเสนอของทางด้านฝั่งของเซเลนสกี้ก่อนหน้านี้เนี่ยครับก็ถูกปฏิเสธจากประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปแล้วนะครับว่าขาดความจริงใจและยังไม่มีประโยชน์ในการที่จะพบกันในตอนนี้แต่ว่าปูตินนั้นเปิดช่องเอาไว้นะครับว่าข้อเสนอสันติภาพของโดนัลด์ทรัมป์ที่มีการพูดคุยกันที่แองเกอเรจเนี่ยครับที่阿拉斯ก้าเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับอันเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับในขณะที่พื้นที่นะครับระหว่างความขัดแย้งนั้นล่าสุดครับเอเนอร์โกฮาตอมผู้ดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนก็แถลงนะครับว่ามีเรื่องของโดรนจากกองทัพรัสเซียพุ่งเป้าโจมตีอาคารจัดเก็บเชื้อเพลิงนิวเคลียร์นะครับใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลจนอาคารได้รับความเสียหายแล้วก็เกิดเพลิงไหม้แต่ว่าตอนนี้ระงับเหตุได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต้องรอดูนะว่าฝั่งรัสเซียจะว่ายังไงนะกับเงื่อนไขทั้งหมด5ข้อนี้นะคะฉลองครบรอบ5 ปีท็อปนิวเพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าวเชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็นท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะสมัครสมาชิกท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์เพียงปีละ 5,000 บาทรับกระเป๋าเดินทางและเมมเบอร์การ์ดพร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569ส่วนลด 20% สินค้าท็อปนิวส่วนลด 10% ทัวร์กับท็อปนิวลุ้นจับรางวัล6 ครั้งต่อปีลุ้นรับทองคำแท่ง128รางวัลและวอเชอร์ทัวร์120รางวัลรวมมูลค่ากว่า5 ล้านบาทสอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line แอดท็อปช้อปปิ้งพิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อเมมเบอร์ทุก 2 ใบรับส่วนลด 10%